เหลือมใหญ่แล้วพี่น้องปลาที่เลี้ยงในกระชังมุ้งเขียวครับข้างนอกก็มีนะครับเนี่ยพูดละเปิดปลากินแล้วครับพี่นี่เอ้ยเปิดปลากินครับโต2นิ้วนะครับขนาด2นิ้วมือ3นิ้วมือแล้วครับเดือนหน้าก็สิได้ปล่อยลงสาแล้วครับหาไก่หาเม็ดนะครับหาเม็ดแบบนี้นะครับกัดน้ำเต็มสาครับน้ำใสๆบัวสวยงามให้เบิ่งป่าครับทับทิมกับปลานิ่นเลี้ยงใส่กันเลยครับปลานิ่นกับปลานิ่นหมันนับโตเร็วครับปลาอันนี้มันปลาอย่างนี้องลงเองเลี้ยงอยู่นี่ขึ้นหลายเถอะนี่จะปลาทับทิมกับปลานิ่มครับพี่น้องดูแล้วนอกกระช่างในกระช่างครับผมซุ่มนอกกระช่างนี่เป็นลูกปลาของปีที่แล้วนะครับเป็นลูกปลาที่มันใหญ่จากปีที่แล้วนี่ครับที่มันเล็ดลอดจากการที่ปลาช่อนปลาคอกินนะครับแต่ซุ่มนี้กระทั่งคือซุ่มที่อนุบาลปีนี้นะครับแล้วก็จักเดือนหนึ่งก็ที่เอาลงบ่อนะครับเฮ็ดแบบนี้รับรองมีปลากินตลอดปีพี่น้องในขอบคุณเวลาติดตามนะครับผมครับอนุบาลปลาในกระชังมุ้งเขียวในสระครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ